ตัวนี้มีเป็นไซส์เค็งๆตึงๆเนี่ยโอ้ยเห็นหัวเลยตายสักใช่ได้เลยตัวใหญ่เติบอยู่ว้าวตัวใหญ่มากใหญ่มากแต่ตายอู้ไปเก็บเลยครับเก็บเลย